นี่คือ leaf sheep หรือแกะทะเลสัตว์ที่ผันตัวเป็นพืชแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แกะแล้วมันก็ไม่ใช่พืชแต่มันคือทากทะเลมันเก็บเอาคลอโรพลาสต์จากตะไคร่น้ำที่มันกินมาใช้ทำให้ตัวเองสังเคราะห์แสงได้เหมือนกับพืชใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์และไม่ต้องกินข้าวเป็นเดือนและที่สำคัญคือมันน่ารักดีกดติดตามชอบสัตว์ถ้าคุณชอบสัตว์